ชุดนี้พ่อให้มาจัดเต็มลุคนี้กับทีเซอร์ MV โซโล่ลิซ่า21วินาทีล่าสุดนะครับชุดที่ลิซ่าแบ็คพิงค์ใส่ในทีเซอร์ MV โซโล่มาจากพ่อเอดีเซเลมานั่นเองและคุณพ่อก็จัดคอลเลกชันซีลีนเกือบเต็มทั้งชุดโดยมีสร้อยเส้นใหญ่และกางเกงขายาวประดับเพชรระยิบระยับรวมถึงเข็มขัดนะก็เป็นของซีลีนด้วยและสังเกตนะครับสร้อยเส้นใหญ่แบบนี้จะเป็นศิลปินผู้ชายแนวฮิปฮอปแร็ปแต่ลิซ่าใส่ลุคนี้ก็เอาอยู่กับลุคกูคูเท่ๆแมนๆแบบนี้และมาพร้อมกับเสื้อลายวินเทจย้อนยุคดูแล้วนะครับเพลงนี้น่าจะมีกลิ่นอายแห่งการแร็ปและน่าจะมีท่อนแร็ปเด็ดๆใน MV อย่างแน่นอนและขอให้เพลงนี้นะครับเป็นแนวฮิปฮอปแร็ปที่ทรงพลังด้วยนะครับซึ่งหลังจากการปล่อยภาพทีเซอร์มาแต่ละครั้งนะครับวิงก็เดาแนวเพลงตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะลุคก็ไม่มีซ้ำกันเลยจำไม่ได้แล้วว่าลุคไหนบ้างนะเอาเป็นว่านะน่าจะมีอย่างน้อย2เพลงนะครับเพราะดูจากคอสตูมเสื้อผ้าแล้วนะครับ1เพลงเนี่ยน่าจะเป็นแนวฮิปฮอปแร็ปส่วนอีกเพลงเนี่ยน่าจะเป็นแนวแดนซ์แนวอารมณ์เหมือน Love Sick Girl นะครับแต่ก็มีชาวเน็ตนะคาดเดา ว่าลุคนี้เนี่ยน่าจะเหมือนกับ Love Sick Girl แต่ Beyond ขึ้นไปอีกขั้นและดาร์กกว่าเดิมฟิลเนี่ยน่าจะเหมือนคนที่อกหักแต่รอบนี้เนี่ยชีจะมาทวงคืนทุกอย่างและแซ่บขึ้นถ้าเป็นเช่นนั้นนะหรือก็เป็นไปได้นะน่าจะเป็นสตรีทแดนซ์สไตล์ฮิปฮอปก็เป็นไปได้เหมือนกันอันนี้ก็เดายากจริงๆนะครับเรามาดูสถิติกันใน YouTube เมื่อคืนหลังปล่อย MV ทีเซอร์21วิออกมานะครับโดยมีสถิติเกิดขึ้นทันทียอด 100,000 วิวนะครับบน YouTube ใช้เวลาเพียง7นาทีเท่านั้นและผ่านทะลุ 200,000 วิวในเวลาเพียง13นาทีมันช่างสุดยอดและ Amazing เหลือเกินและเชื่อว่านะครับทาง YouTube เนี่ยได้เตรียมการต้อนรับการปล่อยเพลง MV โซโล่วันจริงวันที่10กันยายนนี้แล้วอย่างแน่นอนนะครับเพราะเชื่อว่านะครับเซิร์ฟเวอร์ทั่วโลกต้องทำงานอย่างหนักและยอดคงถล่มทลายจากวิงทั่วโลกเช่นกันนะครับเพราะทางโรเบิร์ตเคนเคิลนะครับประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายธุรกิจของ YouTube ได้เข้ามาคอมเมนต์บอกว่านะครับผมตื่นเต้นมากที่จะได้เห็นลิซ่าและมีการหันกลับมาถามบิงด้วยว่าพวกคุณเนี่ยพร้อมแล้วหรือยังเอาเป็นว่านะครับ21วิก็ทำให้บิงทั่วโลกสงสัยว่าเพลงนี้จะเป็นแนวไหนกันแน่แค่ชื่อเพลงลาลิสาก็ชิคและคูลไม่เหมือนใครแล้วนะครับมาเดากันละกันอัลบั้มนี้จะมีกี่เพลงและจะเป็นแนวไหนบ้างมาเม้นบอกกันได้นะครับมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง